มันก็แบบมันก็อยากจะขี่แล้วมันก็แบบเฮ้ยเขาเรียกว่าพนักงานสวยแล้วแบบเราดูให้กำลังใจบ้างเลยเราไม่อยู่ในใจก็ได้ติดตกเลยก็โทรไปหาแต่ละคนเงียบแบบไม่คุยกันเลยไม่มองหน้าเลยก้มหน้าแบบติดตามิดเลยไม่คุยผมอยู่ในห้องเรียนบอกว่าหนาวจริงใช่ไหมจริงค่ะจริงเพราะห้องเรียนมันทำงานตลอดเลยนะเอาแค่อาหารไว้นะถึงไปพูดร้านตาอยู่แล้วเลยค่ะแค่อาหารกล่องไว้นะคะเป็นห้องเก็บอาหารเก็บสินค้าก็ส่วนมากห้องเรียนก็แค่เดินเข้าเดินออกเพื่อจะเอาสินค้ามาเติมให้เอามาเก็บมาเติมแต่ในก้อนที่แบบโอ้มาเป็น10 ชั่วโมงได้นะแต่ว่าห้องเรียนก็มีของกินนะอยู่ห้องน้ำไม่มีของกินนานๆก็กินไม่ได้ตอนเคยอยู่เดือนละปีเนี่ยก็เลยปล่อยเดือนปีไปยังค่ะยังไปโดนอ่ะเขาปล่อยตอนเช้าตี 5เพราะว่าคนที่บังคับโดนอ่ะไปกับผู้ชายไปให้สัมภาษณ์ที่ห้อง8พี่ก็ไม่ได้คุยกันกับน้องแต่น้องบอกว่าน้องก็คุยกับพี่บอกว่าพี่ต้องไปตอน